ดันของเสร็จแล้วนำรถลานมั่นคงกว่านะครับที่ลานไม่คือแข่งเลยลืมเอาน้ำแข็งมิกนะเปิดแก๊สแรงวะน่ะคนรู้เองรู้แล้วหมดแล้วแต่อย่าลืมคนนะ
พูดแล้วค่ะลงพูดแล้วก็เลยกล่าวตามของพระครูเกษมธรรมาภินันท์พร้อมทั้งไล่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำอยู่ณวัดกำแพงของเรานะครับคืนนี้ก็เป็นคืนวันที่3ของงานประจำปีวัดกำแพงกันแล้วลงของไปแล้วนำรถแต่ว่าปลอดภัยและด้านในมีบ้านอยู่นะครับเลยก็ขอบคุณทุกท่านเลยทุกๆร้านค้านะครับที่ให้ความร่วมมือกับทางวัดเป็นอย่างดีนะครับนำรถเมื่อคืนนี้นะครับที่จะปีเข้าเวสโนเวมานะครับบอกอยู่ที่ประมาณ80กว่าคันนะครับ80กว่าคันนะครับรถร้านค้าที่อยู่ในบริเวณลานมั่นคงฟาร์มนะครับก็ขอขอบคุณทางบริษัทมั่นคงฟาร์มจำกัดนะครับโดยนะครับเพื่อให้รถพ่อค้าแม่ค้าได้ไปจอดเป็นสัดเป็นส่วนนะครับเพราะว่าถ้าให้รถพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาจอดค้าที่ร้านนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณร้านค้าทุกร้านนะครับที่ให้ความร่วมมือกันนะครับมามอบไว้ให้2 หลังนะครับ
แฟนเอายังหรือไม่มีไม่ได้นะไม่มีเลยไม่มีเลยอ้าวแล้วไอ้วางไข่ก็ไข่เยอะหอยทอดต่อไข่ดูกลับบ้านแล้วคุณพี่น้องไข่ถามว่าไข่ล่ะไข่ลูกสวัสดีแล้วรู้ไงมีจ่อยใช่เขาบอกว่าเป็นท้ายกลางว่ามีวัดลมเพื่อเจ๋งตอนแรกที่เตะผมกระจ่างว่ามีแผ่นดูคอดิเสาดูคอดิ